ต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างสวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะเอาปัญหาที่กวนใจนะคะหลายๆคนมานะคะยิ่งอายุเยอะปัญหานี้มาแน่นอนนะคะก็คืออาการนอนไม่หลับนะคะซึ่งหลายคนประสบปัญหากวนใจนะคะถึงขนาดที่ต้องใช้ยานอนหลับกันเลยค่ะแต่วันนี้นะคะนุกไม่ต้องใช้ยานอนหลับกันค่ะใช้วิธีสกัดจุดกันนะคะซึ่งใช้แค่2จุดนะคะนุกมาสอนทำแบบละเอียดนะคะทุกขั้นตอนนะคะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเรามาดูจุดที่1กันนะคะสำหรับแก้อาการนอนไม่หลับจุดแรกจะเริ่มกดจุดนะคะที่จุดเซินหมินนะคะซึ่งแพทย์แผนจีนเชื่อว่ากดจุดนี้จะเป็นการกระตุ้นเส้นลมปราณของหัวใจนะคะทำให้ร่างกายพร้อมสำหรับการนอนหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพพูดง่ายๆคือทำให้หลับสนิทนั่นเองค่ะเรามาดูจุดนี้กันค่ะว่าเราหาอย่างไรค่ะเราจะต้องหานะคะจุดเซินหมิงนะคะจะอยู่บริเวณรอยพับข้อมือฝั่งนิ้วก้อยนะคะโดยที่เราไล่นิ้วมาจุดนี้นะคะไล่นิ้วมาจนถึงฝั่งข้อพับข้อมือให้ตรงกับนิ้วก้อยนั่นเองค่ะระหว่างนิ้วก้อยกับนิ้วนางนะคะจุดนี้จะอยู่ตรงนี้นะคะโดยทำครั้งละ20วินาทีก็คือเรานับนะคะให้ได้ประมาณ20ครั้งนะคะกดแค่เบามือนะคะเสร็จแล้วก็ปล่อยวนอีก20ครั้งกดแล้วก็ปล่อยนะคะทำอยู่ตรงนี้ประมาณ5นาทีนะคะส่วนจุดที่2เราไปดูกันค่ะจุดที่2นะคะจะช่วยให้สงบและผ่อนคลายทำให้นอนหลับง่ายหลับสบายและที่สำคัญหลับลึกค่ะซึ่งหลายๆคนเนี่ยหลับแต่รู้สึกว่าตัวเองไม่หลับลึกอาการหลับไม่ลึกก็คือรู้สึกว่าตอนเช้าแล้วรู้สึกเพลียนะคะและรู้สึกง่วงหาวนอนตลอดเวลานะคะก็คืออาการที่หลับไม่ลึกนั่นเองค่ะซึ่งทีนี้นะคะวิธีการง่ายๆเลยค่ะให้เพื่อนๆนะคะวัดนะคะนวดกดจุดบริเวณที่3ที่2เนี่ยนวดกดจุดบริเวณที่2เนี่ยให้เราเอาวาง3นิ้วนะคะนิ้วนางนิ้วกลางและนิ้วชี้ค่ะและวางจากข้อมือลงมานะคะเราจะได้จุดนี้พอเราได้จุดนี้ตรงกลางฝ่ามือปั๊บนะคะเราก็จะใช้นิ้วโป้งค่อยๆขยับอีกแล้วค่ะ20วินาทีก็คือ20ครั้งนะคะและปล่อยนะคะแล้วก็นับทำอยู่อย่างเงี้ยประมาณ5นาทีนะคะและที่สำคัญเลยนะคะการที่จะนอนให้หลับนะคะอีกพฤติกรรมหนึ่งที่เพื่อนๆชอบทำกันเลยนุกเองนุกก็ชอบทำนะเล่นนะคะมือถือนะคะจริงๆแล้วก่อนนอนนะคะควรงดเล่นมือถืออย่างน้อยๆ1ชั่วโมงก่อนเข้านอนนะคะจะบรรเทาอาการเหล่านี้ได้อย่างดีเลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะอาจจะหานมอุ่นๆทานก่อนนอนนั่นเองค่ะจะช่วยบรรเทาอาการนอนไม่หลับได้มากๆเลยนะคะโดยที่ไม่ต้องพึ่งยานอนหลับนะคะบอกเลยว่าไม่อยากให้พึ่งยานอนหลับกันเลยนะคะเพราะยิ่งกินยามันจะติดเป็นนิสัยนะคะและเราก็จะทำให้เราหลับไม่ได้นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะที่มีปัญหาอาการนอนไม่หลับทุกคนนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ